กับผมนายพงศกร ว่องไว นักศึกษาสาขาวิชาการเมืองการปกครองรัฐศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนำเสนออาจารย์เพียงผลเจริญพันธ์รายวิชากฎหมายอาญาภาคทั่วไปขออนุญาตนำเสนอการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอาญากับผมขออนุญาตนำเสนอบุคคลในเหตุการณ์จำลองโดยจะมีทั้ง3ท่านนายประวิตรนายประยุทธ์นายทักษิณตัวอย่างสถานการณ์นายประวิตรนายทักษิณและนายประยุทธ์เกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงในงานเลี้ยงนายประวิตรมีปากเสียงกับนายทักษิณและโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้นายประวิตรหยิบมีดที่อยู่ใกล้มือขึ้นมาแทงนายทักษิณแต่พลาดไปแทงนายประยุทธ์ที่อยู่ในใกล้เคียงแทนทำให้นายประยุทธ์เสียชีวิตในทันทีนายทักษิณพยายามเข้าไปหยุดนายประวิตรแต่ถูกนายประวิตรผลักจนล้มได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนายประวิตรตกใจและหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุตำรวจจับกุมนายประวิตรและดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นและทำร้ายร่างกายโดยกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้มีมาตรา 2หลักการไม่มีความผิดและไม่มีโทษหากไม่มีบัญญัติในกฎหมายในสถานการณ์นี้การกระทำของนายประวิตรที่แทงนายประยุทธ์ถึงแม้จะเป็นการกระแทงโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ผลที่เกิดขึ้นคือการเสียชีวิตซึ่งถือเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาในมาตรา 288การฆ่าคนโดยเจตนาและมาตรา 59หลักเจตนาเนื่องจากมีบัญญัติในกฎหมายรองรับการฆ่าคนและทำร้ายร่างกายไว้อย่างชัดเจนการกระทำของนายประวิตรจึงเข้าข่ายความผิดและสามารถลงโทษได้ตามกฎหมายมาตรา 59หลักเจตนานายประวิตรตั้งใจแทงนายทักษิณแต่พลาดไปแทงนายประยุทธ์แทนตามมาตรา 59ถือว่าเจตนาของนายประวิตรเป็นเจตนาฆ่าแม้ว่าเป้าหมายของเขาจะไม่ใช่นายประยุทธ์แต่การแทงมีผลให้บุคคลอื่นเสียชีวิตในกฎหมายอาญาเจตนาฆ่าไม่จำเป็นต้องมุ่งเป้าผู้เสียชีวิตโดยตรงหากมีการกระทำที่มุ่งทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและมีผลให้บุคคลหนึ่งเสียชีวิตเจตนานั้นถือว่าเกิดขึ้นแล้วการกระทำของนายประวิตรยังเข้าข่ายความผิดทำร้ายร่างกายต่อนายทักษิณจากผลผลักให้ล้มจนบาดเจ็บซึ่งจะพิจารณาตามมาตราที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายมาตรา 18ประเภทของโทษสำหรับกรณีที่นายประยุทธ์เสียชีวิตนายประวิตรอาจได้รับโทษตามมาตรา 18ซึ่งระบุประเภทของโทษที่เกี่ยวข้องกับความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาเช่นโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกไม่เกิน20ปีในกรณีที่นายทักษิณได้รับบาดเจ็บจากการผลักอาจจะมีโทษที่เบากว่าเนื่องจากเป็นการกระทำร้ายร่างกายที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตหรือบาดเจ็บรุนแรงโดยอาจเป็นการจำคุกในระยะเวลาสั้นหรือโทษปรับมาตรา 288ความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาแม้ว่านายประวิตรจะตั้งใจแทงนายทักษิณแต่การแทงไปโดนนายประยุทธ์ที่อยู่ใกล้เคียงและทำให้นายประยุทธ์เสียชีวิตก็ยังเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 288การฆ่าคนโดยเจตนาเพราะผลสุดท้ายคือการเสียชีวิตซึ่งกฎหมายกำหนดโทษไว้เช่นโทษประหารชีวิตโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15-20 ปีศาลอาจพิจารณาว่าการกระทำของนายประวิตรเกิดจากความตั้งใจฆ่านายทักษิณแม้จะพลาดไปโดนนายประยุทธ์แต่เจตนาฆ่าได้เกิดขึ้นแล้วการลงโทษจึงขึ้นอยู่กับพิจารณาพฤติกรรมทั้งหมดการวิเคราะห์ข้อเท็จจริง 1. หลักความผิดทางอาญานายประวิตรมีเจตนาแทงนายทักษิณและแม้จะพลาดไปโดนนายประยุทธ์ก็ถือว่าเกิดจากผลของการกระทำของนายประวิตรเจตนาทำร้ายร่างกายซึ่งกฎหมายกำหนดให้มีความรับผิด 2.
หลักการไม่มีกฎหมายไม่มีความผิดการกระทำของนายประวิตรมีบัญญัติกฎหมายรองรับในมาตรา288และมาตราที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายจึงสามารถดำเนินคดีได้ 3. หลักเจตนา นายประวิตรมีเจตนาฆ่าและการทำพลาดเป้าไปยังบุคคลอื่นไม่ได้ทำให้เจตนาฆ่าหมดไป 4. สัดส่วนโทษที่นายประวิตรจะได้รับสอดคล้องกับการกระทำที่เกิดขึ้นทั้งในกรณีที่นายประยุทธ์เสียชีวิตและนายทักษิณได้รับบาดเจ็บกับผมนายพงศกร ว่องไวขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ